เพื่อว่าพระที่ท่านอยู่ข้างหลังในองค์ไหนท่านอยากจะเทศหาธาตุทำนองอะไรเงี้ยมันจะได้มีสื่อขึ้นไปเพราะเราก็มัน82 ปีแล้วเมื่อสมัยก่อนผู้ใหญ่อั้นโอ้เทศสมัยก่อนน่ะผู้ใหญ่อั้นหมอประมวลเนี่ยทายาททั้งพวกนี้เก่งนั่นแหละแล้วก็โยมมาพ่อน้องเนี่ยนั่นก็โอ้กินไปฟังไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกกินก็ก่อนกินก่อนโยมทานอาหารซะก่อนพูดภาษาพวกคุณกินข้าวซะก่อนโยมเข้ามาป่าหิมพานต์นี่มันตัวอดหรอกเรียกลูกไม้ผลไม้ทุกหมดเรียกป่าหิมพานต์เข้ามาในป่าหิมพานต์โยมจะกินลูกอะไรล่ะเยอะแยะไปหมดเนี่ยเห็นว่านั้นพระเวสสันดรถึงแม้ว่าถูกขับไล่ไปก็ไปอยู่ที่ป่าที่สมบูรณ์ที่สุดคือเขาวงกฏไม่ได้เลี้ยงหลานเป็นอย่างเดียวเลยที่ให้ลูกก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้กำลังถ่ายให้ลูกภาวนาเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวนู้นก็จะเทศมหาชาติฟังเขาเรียกโพธิปมาณิกาเทศนาต้องใช้เสียงร้องเมื่อหลวงพ่อพูดให้เป็นฟังทุกวันน่ะเรียกธรรมปมาณิกาเทศนาไม่ต้องใช้เสียงร้องพูดไปเรื่อยๆแต่มาเทศมหาชาติเนี่ยต้องเทศโพธิปมาณิกาโยมก็จึงจะฟัง
เทศนาต้องใช้เสียงร้องเดี๋ยวตอนนี้ก็โยมก็ยังทานอาหารกันอยู่เห็นต้องรอก่อนนะแน่เก่งด้วยดูดิเออเดี๋ยวคณะบางแสนชลบุรีคณะใหญ่ก็คงจะมาอีกไม่นานเนี่ยมาข้างหน้านี่มาแต่ตัวผอมๆก่อนเดี๋ยวตัวอ้วนๆจะตามมาทีหลังเข็มขัดสั้นไปแล้วหนักขัดสั้นไปแล้วก็อยากให้ทุกขัดต้องกินข้าวกินดาต้องหาขัดยาวๆแล้วเป็นรอก่อนนะ
หมานะลุง ฮัลโหลวันดีว่าไงคือ เช็คกัน7 วัน เป็นวันที่วัดเนี่ยเอา ขายน้ำแกง แล้วเอาได้ดีกว่าจะพยายามไปแล้วเอาตามที่ว่านะขอบคุณที่นิมนต์นึกถึงอยู่ ต้องขอบคุณองค์นิมนต์นะนี่ ที่ยังนึกถึงอยู่ข้าวพอดีเลยนะแกงง่ายๆไม่พ่อขึ้นลูกขึ้นปีนขึ้นออกจริงๆไปหานี่หมุดยอดนี่ติดห้องคน โอ้โหใช่ห้องคนมาทำเอง เขาท่านไปอยู่กับท่านนานนะแล้วก็อยู่ที่วัดที่พ่อหลวงพ่อไม่รู้ห้องพระมีบวช2 ปี 3 ปีไปเป็นช่างเก่งเพื่อสายจิตลูกวัดก็ต้องบอยอยู่ด้วยเรื่องภาวนายังไม่มาทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงกาแฟได้นะครับเดี๋ยวจะได้ไม่ง่วงนอนนะกาแฟของแม่เจียไม้เตรียมมาให้บริการตลอดทั้งกาแฟทั้งโมเดลเอาให้หมดนะเดี๋ยวหมดจะได้แจ้งผู้เป็นเจ้าของกาแฟต่อนะครับไม่มีหมดนะผมไม่มีหมดยังไงต้องมีบริการตลอดทั้งวันเลยนะครับกาแฟโปรตีนในวันนี้ของแม่เชียงไม้สีเมืองนะเป็นผู้ให้บริการเชิญได้เลยนะครับทุกท่านนะแต่ก็บริการด้วยตัวเองนะเราไม่ไปบริการท่านหรอกท่านจะทานก็บอกบริการตัวเองเลยจะได้ใส่น้ำได้ถูกใจนะครับบางท่านก็เข้มข้นบางท่านก็ชอบจางๆนะก็มาปรุงแต่งตัวเองนะครับปรุงแต่งตัวเองทุกท่านได้เลยนะครับ
ยๆไปกินข้าวทำใจเป็นใจ นะน้องการเรียกนิมนต์ขึ้นต้องนิมนต์ลงนะวันนี้มนต์ลงโดยไปลงลงนะอย่างนิมนต์ขึ้นมาเนี่ยเทศเดี๋ยวว่าแม่ยังไม่ทันนิมนต์เลยลงแล้วเดี๋ยวเองวันนี้มาแก้ตัว
พี่แกให้พ่อแม่กินข้าวจะถวายยังไงได้ดี อะไรคะหลวงพ่อจะบอกอะไรแม่เขาบอก ว่าจะถวายเนี่ยปีนี้จะถวายยังไง ไม่ได้ตกลงคือใส่ตกลงมาแค่นี้จ้ะจ้ะจ้ะหมด13เดือนอีก แล้วเดี๋ยวก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะบวช จะมีถวายอีก เพราะว่ามีคนร่วมบุญแต่นั่นคือครอบครัว13ค่ะ ทางนี้ก็พักจริงสามพันก็ต้องไป 3กันก็30 แล้วก็6,000ก็มีเด็ก3 ทองก็9 กัน3 9 กัน11 2 3เหลือ4 กันนี่พี่โชคเขาบอกนี่เขาแบบใจว่าเปิดเองคุยกันว่าใจคนละ2,000คือนั่ง มันมีทาง ใส่ไปแล้วค่ะ ตายไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวที่เขาจะมามีคนร่วมไหมเขาจะตาม ว่าพัน2,000 จ้า 12,000ก็ต้องไป ก็ 13,000 20,000 กว่า 24,000 26,000 23,000อะ ไหวไหม ไหวค่ะใส่ครบมาแล้ว เขาใส่ครบมาแล้วอีก3 กัน ใส่มาแล้วค่ะ เนี่ยไหวทำนั้นทำเวทนาที่จะตั้งไว้ เท่านั้นแหละ แล้วถ้าสมัยเป็นพบก็เอาไปส่งเองไป ก็ต้องไปแกะซองมันหน่อย ไม่รู้ว่าแม่จัดการเลย ก็มันไม่รู้ตัวเลย เพราะหนูรอผู้หญิงจ้ะ แต่เมื่อวานก็คุยกันอยู่เขาบอกเขาเป็นคนแนะนำเอง ก็เปลี่ยน100 วันได้เดือนพันเป็นน้ำแกงส่วนทุกคนเขาเลี้ยงเขาต้มมีปัญหาเขาปากเราไปเขาเป่าเป็นก็นั่นเองแต่ไปนั่งเอง จันมาลงดีว่าจันเลยแม่ ผมพูดเก่งใจแต่ตรงไปแล้ว
นั่นเด็กเขาก็รอใครคนฟังก็กินข้าวอยู่เลย ก็นั่นเด็กไว้ตอนนั้นให้กินข้าวแล้วก็มาเอาเลยกันเลยโยมก็บอกว่าคงไปรอใครแล้วเนาะเดี๋ยวว่ากันต่อเรามองโยมทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเข้าเนื้อหาสาระของกันกุมารซึ่งมีอยู่101คาถาแล้วกันกุมารนี้มีเนื้อแหล่ที่มากที่สุดสำหรับเรื่องเวชดรกุมารมัตสีที่เป็นการโศกเศร้างั้นต่อไปนี้ก็จะได้ดำเนินการตรงที่ว่าเมื่อวานเนี่ยถูกชกมานอนอยู่ใกล้อาสมแล้วรอวันนี้เท่านั้นก็จะเข้าไปขอของกุมารแล้วเนี่ยในเรื่องจบลงเมื่อวานเนี่ยดูทุกผ่านด่านมาได้หมดเลยเห็นว่าจะว่าดูทุกแกไม่ฉลาดก็ไม่ได้ถ้าว่าแกไม่ฉลาดแกก็ผ่านเจตบุตรผ่านด่านเจตบุตรมาไม่ได้ดิเจตบุตรเป็นคนโหดร้ายมากเขาจึงเอาไว้เฝ้าใครไปนี่ไม่ต้องถามเห็นว่าเอาทูชกก็รอดไปได้หลอกไปจุตดาบทก็รอดไปได้มหาพลนะพอรอดไปได้เขาก็ถึงเขามงกฎแล้วก็รอพอสว่างก็จะได้เข้าขอสองกุมารก็คือการมา
การกุมารเนี่ยนะเนี่ยเรื่องโน้นเรื่องย่อต่อไปนี้ก็จะเรียกว่าเรื่องของการกุมารต่อไปเผื่อว่าพระองค์หนึ่งองค์ใดท่านมีเจตนาที่จะนึกว่าแม่เทศหมายชาติที่เทศทำนองนี่มันก็จะดีเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุชะโกปิอัปปุตตตาปัสเสนะกัปปิตมัคเขนยาวะจัตุรัสสะโอกรณีติลังปัตตวาจินเตติอัฏฐาติกกายันเหอิธานิมัทธิยรัญญโตอาคามิตติมาตุคาโมหินามาทานัตตะอันตรายกโลโหติตะเวตัสสะอะรัญญกตากาเลอัตตมปทานคันตวาเวสันตรังอุปกตังสมิตวาภาลเกยาอิตตวากายะอนาคตายะเอวันเตปะหิตวาปัสสะสามิติอัสสโมอันวาภาตุมโมรมมณิเวศวงกฎเป็นที่เจริญพจน์พรหมวิหารการสนุกลำมาระลาโหทานที่ภาวะดังฉลองบรรทุกรรมพระศิลาลาภมาลอยลงสีกษัตริย์สำเร็จดำรงสำรวมกิจเอาเพศผนวดบวชเป็นนักศิษย์สืบโบราณโดยอุปนิสัยสมภารนอพุทธางกูลท้าวเธอตู้เสลียสละมาให้ตูนตุมบัติออกมาก่อสร้างอริยมารมีน้ำพระทัยเท้าเธอก็เป็นปีป้าโมดชูชะโกปีแม่อันว่าเขาหรือโหดอินทชาสันดานธาตุกัตตะเมทุนคันตวางตาแก่ก็หมกมุ่นเขม็นทอกายเก่นตะเกียกเดินตามพนัดแถวเดินทางเฉพาะตามคำพระจุดเจ้าจบแจงคดีพอหลวงวิธีทางนายโยนถึงตาโลดโลกกรณีแนวพนัดแน่นนาป่าละหงพอปัสริยงเธอยืงหยดบททจรเย็นยอแต่งตันทวีปผู้ปักษาที่ชากรก็ล่อนลีบเขารังเลียนได้ยินแต่เสียงผีป่าโป่งโป่ง
ะเปียงเสียงกระหึ่มพี่ผิวพึงฟังคนพองเสียงชะนีนี่ร้องอยู่โวยโวยวิเวกว่าวางอกเขาก็หยุดยืนตื่นตกตะลึงนึกว่าเอกกูนี่สมตะอึกเข้ามาถึงไหนเขาแล้วสิว่าเลี้ยวซ้ายแลขวาเห็นชอบว่าอยู่ลิบต้องตาแกก็ไม่กระพริบเพ่งจองเล็งแล้วว่าแน่นั่นแหละนอพระอาคมตาทีแกก็มีมโนลมปาลบดำพึงการว่าเอกเวลาปามชนีมีหน้าที่จะบรรลุดังจุใจผู้เจตจงโดยสมเด็จอนุนามมัตสีเธอคงจะจรลีออกจากป่าแสวงหาพระราพลเสด็จรีบลนก็พยังพระอาคมสถานหนึ่งก็เป็นคำโบราณท่านยอมว่าชาจะได้พาต้องเล่นงามถ้าด่วนได้ตามความมักพิแพงมาตุคาโมอันธรรมดาว่าสตินีนอเป็นเกาะแก่งปีดกระแสกุศลมีมัจฉริยะมืดมนคือตัวมารย่ามเมื่อสามีจะทำทานมักทำลายด้วยแยกคายเขาอ่อนตีนเอาทักทวงให้ทอดทิ้งเสียศรัทธาผลมาดแมนว่าอาตมาจะลุกลนก็ไปขอตึงพระปิยบุตรน้อยผู้แนบอกที่ไหนเลยพระนางจะหยิบยกซึ่งพระบุตรทานพระบารมีพระหน้าที่จะเสียทีทั้งสองทางฝ่ายพระองค์ผู้ทรงสร้างก็จะเสียศรัทธาผลทั้งตัวกูผู้แสนจนก็จะปราศจากลาภอันเจริญว่าน้ำเหลวอยู่ลังเลตะเวต่อวันพรุ่งนี้เถิดหนอสินาคอยให้พระนางเธอลีกละพระเจ้าลูกทั้งตู้เข้าสู่ดงยังแต่สมเด็จพระชินวงศ์วราราชปู่ก็จะลีลาดเข้าไปขอจะพอพระเพนพักจะทูลขอปิยบุตรผู้ยอดนักเท้าเธอก็จะให้ได้ง่ายๆได้แล้วปู่ก็จะบดขจรมุ่งไปหาเมียเห็นทีจะไม่เสียทีที่หอบลานมาหอบลวนคิดแล้วเขาก็หันหวนหาที่นอนพอจะเป็นกอกตอกตอนให้คนตัดกระจัดตุบาทเขาก็ปีนทะลุตลาดขึ้นสู่ชะงอนเขาพามก็นั่งตกเตาคำนึกเสียงตะกุนร้องต้องตึกให้วาดพาพายชายผัดปุบพาชาหอมระนวยมาเขาก็เวียงย่ามละวาลงสู่มอนนอนไขว่ห้างพางตัดสังทยายมนตาแก่ก็กลอยู่คืดคอบนต่อพายพาพายพายปัดมาอยู่ชิวเฉยพามก็ได้นอนหลับเลื่อยบัดเดียวใจเหนือสิ่งถอนเดินใจนานตั้งบรรลันตินในราตรีจะที่นอนเนื้อติดคอนเขตพระอาวาสส่วนสมเด็จพระนางนาถมัตสีเสด็จบรรทมในห้องพระอาภรณ์บรรณภารายังมีทางที่จะนิทาน
หลับเนก็เกิดอาเพศเป็นลางลายามเมื่อจะพัดพาจากประโจนรูปหลักสังของสีพระอินทรีเตอตันละลิกระดวงกระดุ้งปะไข่ตัวผิดผักนางไข่มาผิดแพงเสียวสยดสะแยงยักเยือกเย็นว่าเอกนี่เป็นมีคนชั้นใดหรือว่าใครจะมาเกิดมีนางก็แผ่ไมตรีลงทีตนก็ลงมาใส่ญาติพระนามให้วาดจนลุ่มปัจจุตมัยจึงคอยหอยหลับสนิทเสวยประตูบินนิมิตผิดประหลาดลามกว่าเอโกปุริโสยังมีบุรุษผู้หนึ่งนั้นโตลำสันเห็นที่ลึกผิวกายดังเป็นหมอกมืดดังมหาเมฆดูนี่ก็โอเอกเก่งชะกาดปาริตหิตวานนุ่งผ้ายอมปาดกาตาวัตตะกาตันพันเป็นเดียวในพลังขาดพุ่งจังมังชะมัดแมงปารินทิตวาผัดดอกไม้แดงทั้งฟ้องคู่ดูสง่าอาวุธกาโทมีมือขวานั้นถือดาบผมเขียวเป็นมันปาบละเลื่อมแสงแหวงวัดชวัดเวียนวิ่งบูจูเข้ามาถึงหีบทวารตึงทำลายลูกตัดเชนโตกระเทือบเท้าตาพ่อผูสำรามหลาบช่วยชนะชดานางกระชากชุดให้หลุดพัดลวงพระกรตวัดทางกายกวาให้เธอให้พนางเธอสิ้นอิสรภาพวาดด้วยดาบเวียงลงคงพาหาพากรทางใต้ฟ้าขาดเป็นสิ้นพากรกระเด็นดิ้นอยู่แดนละดานแล้วมีนำซับแผกวานฝักพระไรระเนตเป็นให้ระเนตทางกองปิ้นให้ว่าอุลังพันธิตวาเอาดาบถากทันเชือดพระตวงล่วงชำแหละแหวกปาฤทัยพระนางนั้นตั้งตาอรินทิตวาในฝันว่าพระนางไม่ได้โตเถียงแต่ร้องจนสุดเสียงตัวเลตะเบียนเสียงวิกว่าชายนั้นก็วิปลาสแล่นไปมีหยาดพะโลหิตไหลอยู่ลงกระดุมพระองค์ตลอดตื่นพระออกพระโอษฐ์โลดลอยคอยเพราะว่าตื่นขึ้นทันทีในปัจฉิมราตรีนั่นแหละสาธุจิตวาเมื่อพนางตื่นตระหนกตกประมาไม่มีควันน้ำพระทัยเธอไหวหวั่นมวยกวาดเจียนหัวใจจะขาดผู้รอแลต้องคันว่าเป็นแม่นแท้เหมือนความพันจึงตอดพากายกำหนดเหมือนความฝันจึงตอดพากายพันละวันรูปไหลหาพากายยังปรากฏจึงกำหนดแม่วันนิมิตอัศจรรย์จิตจึงเที่ยวสิว่าเธอจึงต้องปฏิรณาโดยเหตุว่าโออาเพศช่างผิดพวนมีบางควรเคยนิมิตก็มาวิปริตผิดประหลาดจนตกไหลได้ลาดเลือดกระดาษเลื่อนกันออกมาตกกันดานแสนทรพลเห็นใจจนเรือลำบากแล้วมีนำซ้ำจะระยังยากไปถึงไหนจะยื่นหน้าไปหาใครในกลางป่าที่จะเป็นโหราช่วยทำลายทายทักให้แทนประจักษ์ว่าร้ายหรือดีไม่มีเลสเห็นแต่พระเป็นปกเกศผู้เพื่อนชน
ผู้เพื่อนเข็นเท้าเธอก็เป็นวิ่งมงคลคารวะคิดแล้วจึงลุกขึ้นจากอาจโอบอุ้มประคองพระเจ้าลูกทั้งสองสายสุตวาทปาโลมไล่ให้ไสญาติหลับสนิทแล้วนางแก้วก็เสด็จมายังพระอาสมพระราชสามีน้อมพระเกศรีสมานโอษขออธิกรณ์โปรดทางชำนาญขยับตะกอนกลายกรีดดีดกรอบเสียงกาเกาะก้องอึกอับประกำเนียงลาอันกนันไปถึงพระกันตนะเท้าเธอจึงตัดหักออกมาว่าเอโกโอเอโตใครนั่นสิว่าใครนั่นนาพาพุทธเจ้าข้าตาเอาตะมองจันมานาสีมาใหญ่เดวราปานชนีพระดอกผิดวิการหรือเจ้าลืมคำปฏิญาณเมื่อแรกนิยมว่าเรานี่นอจะไม่พบไม่ขอสมาคมพบพากันในเชิงชั้นคารวะนี่ก็วิปลาสอยู่แล้วนะเจ้าใหญ่เล่าจึงล่วงมาพาผู้ที่เจ้าข้าเอาตะมองจันฟังพิโกลจึงรอเป็นธุระคำว่าอาจะนิ่งเฉยเลยละงอเกว่าอาจะลืมหน้าลงมาอีกวางใจพระองค์ตรงทำนายทายทักออกกนันนอกคือพอน้องรับจากวันเป็นประการใดอย่าเข้ามาข้างในนั่งอยู่แต่ข้างนอกบอกความฝันก็มาเถิดที่จะช่วยทำนายตรงเด็จพระมัตสีเธอก็ทูลถวายพระสุบินสิ้นทุกประการแก่พระราชสมภารนั้นแลโตโพธิสัตว์โตปางน้ำสมเด็จพระนชินวงศ์องค์โพธิสัตว์สะโดอังนองเมียพระโสดสดับอัดตั้งแต่ตนจนอวสานก็ทรงทราบด้วยพระอนุมานปัญญาบารมีว่าตะเวทุงนี้จะมีเหตุด้วยปฏิฆาหกอย่าจุดจะมารับพระราชทานต้องตามด้วยต้องพระเจ้าลูกหลักผู้เพื่อนญาติทุงนี้ข่าวเจ้าจะพัดพาจากไกลจากอกพระบิดาแล้วต้องตามนางแก้วกษัตริย์มัตติจะเถยทุกเวทนาเพียงพิราชด้วยต้องดลลาดพิโยลดล่วงพระไทยท่านอาตมาจะอะไรลงอยู่ในความลับที่ไหนเลยจะหักเสน่หายเหือดหายโดยอาตมาจะมุ่งหมายพระโพธิญาณธุระจะเลิศลาแม้นอาตมาจะทำนายทายบุพนิมิตแต่ความจริงไหนนางจะทอดทิ้งพระเจ้าลูกด้วยอะไรก็จะเป็นภาลิกภัยแห่พระโพธิญาณจำเราจะทำนายด้วยโอหารให้เหตุหายจึงมีสุนทรที่บายด้วยปัญญาว่าดูกรมัตสีเป็นเหตุทั้งนี้ด้วยเจ้าเป็นกษัตริย์เคยเสวยไอตุริยสมบัติอันอุดมเจ้าเคยทิศธมสถิตบนพรมบนแท่นทองยี่ภูละอ่อนสำอางองค์
เมื่อเจ้าจะทรงเสวยพระโสพันธาญาเมื่อเจ้าจะเลี้ยงระยาก็มีย่างลงสู่ดินให้กระเดื่องใจมัดนี้เจ้าก็มาตกไร้ลีลาปราศจากที่เจริญออกมาปลูกต้นกันดานเดินในแดดลมเสวยผลไม้อันเปรี้ยวของเพื่อนฟ้าเทพยดาเจ้าจึงอยากได้ถึงราตรีธาตุทั้งสี่จึงวิปริตจึงตรงนิมิตผิดประหลาดลามกเจ้าจะสะดุ้งตกผ้าไทยไปยังมีจงกลับไปยังธรรมพระกูดีโดยสำราญเถิดส่วนสมเด็จธรรมสีราชสุนทรการไก่เกณฑ์ตางถวายบังคมลามายังพระอาขออรุณโอภาสรุ่งเรืองจันทร์รัตฟ้าสูงตะมุนาออกหากินบินเกินลองอยู่แก้วนาแก้วปนางจึงประโลมปุกพาลูกแก้วทั้งสองลายยาวเรศว่าโอ้ผู้เจ้าดวงพระไทยในเนตรของแม่นี่นางลุกขึ้นเถิดอย่านอนตายประพักตาจะมองหน้าเสียเธอจึงอุ้มแก้วกันหาและชาลีขึ้นสายตัดงวกอวาลีมาโสดนาโสงตามอ่างองค์อียางน้องตรงชาโลงขมิ้นทองปะเทืองผิวให้ทองผัดมูลปะเกศจุไรลักลอยสุมานาเลียงมาสอดแต่แอมปะเกสีตามภาษายาน้ำฟ้าผู้ชนละนายเธอลือก็มาไหลลงภาคแล้วก็พำลาวว่าทูลกับเอาของแม่แม่คืนนี้แม่ควันไหลหิดประหลาดไปทูลถามพระวิตุลาชข่าวเธอก็ตัดประพาสว่ามีเป็นไรแม่นี่ยังไม่ไว้ใจเลยนะพ่อชานาลีเจ้าอยู่หลังระวังน้อง
วยช่วยเพื่อแผ่พระบารมีโปรดเกศนาลูกเอาพระไอพันผูกตัดตาเลียดหางให้แล่นเล่นอยู่แต่ไกลกับอีกพาทั้งพี่กับน้องเจ้าติดตามขนองปองแต่จะเล่นละเลียนาลาเหมือนโปรดดกมฤคลาศอันอ่อนแอท่านพักไม่เป็นกำพร้าและโอจะพากันพาโผนจูนเล่นตามพาตาตัดไม่รู้ว่าภัยผ่านพิบัติจากมาเบียดเบียนเสียงปางได้ก็เอากระหม่อมฉันมีไว้ใจเหมือนทุกข้าวคำนับพระคุณได้โปรดด้วยช่วยระวังในครั้งนี้เหมือนเห็นแก่ข้าพมาทมัดสีนี่ว่าเป็นเพื่อนยากนางทูลฝากพระลูกแก้วแล้วก็ถวายบังคมนาลางมาจัดหาขอเตรียมกาเข้าการกาแลกทางขึ้นใส่ความกากระเด็ดนาจรน้ำพาไทยเธอพรที่ไม่ขาดสาเด็จในวัดลีลาพื้นนาลังกลับมาทรงกันแสงตังอีกแล้วว่าทูลกับเอาของแม่ผ้าอกแม่นี่แหละได้ออกเป็นผ้าขอที่จะแม่ก็จะได้จัดแจงแรงเอาไว้ภาคหนึ่งถึงจะไปภาคหนึ่งจะอยู่จะได้ประโลมเลี้ยงพระเจ้าลูกทั้งคู่มีไอ้เครื่องพระทายโอ้ความเห็นใจในครั้งนี้นี่เหลือขนาดเจ้าเกิดมาเป็นกำพร้ายาอะไรประโยชน์ละวงนาสารแต่จะได้เห็นหน้าพระมารดาลักก็ไม่เต็มหน้าวันคันเวลาตายันละยอยามแม่จึงจะได้กลับมาชุบอุปถัมภ์ถนอมเชยให้ชื่นชูท่านชาวตูก็พัดแม่เป็นกำพร้าจะได้ใครรักษาพาลูกเราเลี้ยงกันเองเถิดนะเจ้าทาง
วยจำนาเป็นใจของแม่นี้จะเด็ดกระเด็นลงไปจะแล้วนะทูลกระหม่อมแก้วจงคอยอยู่โอ้ดวงเนตรทั้งคู่ของแม่นี่เอ๋ยแม่นี่จะขอลานาก็ยาตาจนลับลวงประตูป่าเพื่อจะไปแสวงหาผลไม้ที่ไหนนาดงมาปฏิบัติกับปัจจามพระองค์นั้นและ ผ่านแล้วแม่นี่เป็นไรเป็นไงบ้างแม่กระจากลูกเป็นไงคนที่เป็นแม่จะรู้โดยเฉพาะลูกที่กำลังมีอันตรายเป็นไงแม่ทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเห็นไหมโยมทีนี้ก็มาถึงกล่าวถึงตัวสำคัญแล้วชูชกพอรุ่งสว่างก็ตื่นแล้วมุ่งหน้าเตรียมตัวจะไปขอสองกุมารแล้วต่อไปนี้จะว่าเป็นเรื่องเลยจะเอ่ยความไปตามบาลีที่มีในคำพีอ่านนะกุมารเมื่อชูทุกเงาเข้าสาทานเข้ากราบก่อนองค์พระเวทสันดรมาแล้วก็เท่าเขาอันชุลีนยกมือเร็วดีปาลมปอนเท้าทุ่งขอต้องมาอ่อนแล้วกล่าวถึงทอนกับเท้าไทยว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงศักดิ์เท่านี้จนยากโดยตั้งใจจะมาขอส่องพระนอไทยก็เป็นถาดนับชัยของแม่อมิตรตดาวายพระเวทวิเศษสุดนาเธอหวังวิมุตติในวันหน้าจึงมีในวันของพันในผู้ลาท่านได้ฟังวาจาเฮาสาทานจึงหันแปรไปแลดูบุตรให้สิ้นสุดในสงสารวันไหนมโนนหวังโพธิญาณจึงกระทำทานบุตรยิ่งชายถึงอยู่กับพ่อลูกเอ๋ยก็ต้องตายจึงให้เจ้าไปไว้เป็นทานฝ่ายชาลีกันหารออกกษัตริย์ได้ฟังตัดพระอาการพระจึงชวนกันหาหนีมาพันสะทุกสะทานด้วยความกลัวภัยตะลงเข้ามาบังเกศีแล้วเอาวาลีเขาบางตัวหวังจะซ่อนพระบิดตุเรศจากความเสียได้ความตัวนี้ลงตาหัวแล้วต้องเงียบหายไปวายทุกทุกในแต่เหลียวแลมาก็เห็นสองนัดดานกหนีหายจึงไปพ่อแม่
ว่าจะทำทานอุดหญิงชายไปไม่ได้น้ำมันไม่มีเรือไม่มีจะทำไงน้องเรือต้องมีน้ำมันรถต้องมีน้ำมันน้ำมันไม่มีจะทำไงเดี๋ยวรถที่บ้านใช้น้ำมันหรือเปล่าน้ำมันหมดรถก็ไปไม่ได้จะโทษรถได้ไงเราเนี่ยโยมนะเอาต่อไปจะเป็นถึงตอนสำคัญของการประมาณอีกตอนหนึ่งนะวายนอนาตองค์พระศาสดาเธอปรารถนาในพระโพธิญาณทัพปจินนวรเช้าเธอสวัสดิ์มีสุนทรว่าโอ้บังอ่อนที่หายไปฉันอยากไปทุกข์นั้นไปเลยก็เท่าเป็นธุระของเราสิมีเป็นไรขอเชิญไปพักคำนั้นข้างในนะกินผลละไม้อันมากมีอันสองโอรสที่ทรงสั่งเราหรือก็รักดังดวงชีวีนะเรานี่ก็จะให้เป็นไหนมีแต่คอยทามัดตีเธอก่อนน้ำความเขาจะได้องค์ว่านุโมนัทนาที่เขาเลี้ยงมาทั้งสองเอางามฝ่ายสุทุกได้ความดังว่าไฟงามมาอย่ามาช้าความตาทีจะรีบไปกันให้ทานแล้วยังมาตัวเมียพูดจาไกลเกลี่ยนั่นนี่มันใช่ไม่ได้กันพาดมุสานะพูดจาเลวไหลประเดี๋ยวก็ให้ประเดี๋ยวก็คืนวายนาฏของพระศาสดามันได้ฟังวาจาเธอเอามาเกิดคืนเป็นไปได้เอาโยมทีนี้ก็เอานะจะไปถึงตอนสำคัญแล้วพุทธเจ้าตอนนั้นเป็นพ่อข้างมันป่ะเลยทำไมเอาเงินมาใส่คันไอ้นกตัวนั้นมันก็ไม่ร้องถึงพื้นแสดงเป็นใส่ขันนกตัวนั้นก็หลอกเลื่อยไปมาชาติเป็นเทพสนุกโยมมาตัดแล้วไม่ลำที่ไล่ตัดเรียกตามวัยต้องกุมารจึงเรียกอันสุดทรงตานอยู่ในสถานริมสระบัวคุณโยมทั้งหลายทั้งหญิงและชายมาฟังบรรยายตัวฉันกล่าวขานถ้าโยมอยากจะฟังจะร้องก็เรียกของกุมารถ้าโยมไม่เชื่อเครื่องกันบางแสนไม่เชื่อเครื่องกันเห็นทีจะต้องเลยไปเนี่ยเขายั่วเย้าโยมมาชาติตอนนี้จะเป็นแม่ทั้งพันแล้วอิตาตาปิยปุถาปุเรธาภามาปาลมิงเมหาทยาเมหิสิงเกธากโรธาปัจนังมะมะยานาวะเมโหธาอัจจลาภวสาคลาชาติปาลังตลิตสาเม
สันตาเลตังตะเทวกันติเนี่ยโยมไปเรียกค้าขายให้ดีนะอันเนี้ยมารพระเจ้าเรียกมารขึ้นจากสารไงเห็นไหมเราก็ไปเรียกคนเราจะต้องการลูกค้าเราก็ไปเรียกลูกค้าก็จะเข้ามาหาเราขึ้นมาหาเรามาหาเราเอหิตาตาเจ้าพ่อขอชาลีสีสเลวงยาววาเลเจ้าก็เกิดในมังคุดเกศตุงสีวิลาศใหญ่ใหญ่ใหญ่เราพ่อไม่องอาจยอมย่อทอทอดทิ้งพระบิดาความมันจ้วงจาบอยากช้าเจ้าก็เห็นชอบอยู่แล้วมือนาพอสายใจเราก็เป็นที่ยมหัตติยมหายมหาสมุติวงศ์วิเศษสุดกษัตริย์ไม่มีใครจะมาพอตัดติเตียนนาเลยพาลูกตั้งเอาลังใดของพาณิชย์ยอมจะมาตกแต่งต่อติดเป็นโปรงนาวานประกอบประกาศปักกระดาษผิดติดต่อมันตุ่มน้ำมันชาลาเจียวแล้วก็ยาวยาวพื้นกระดาษดาษเป็นดาษฟ้าจังฟ้าหวานสมอขันเจ้าโยเต้ากระดูงยืนยันยืดในพืชทวนผูกครึ่งรักตึงตายติดตับรอบนี่ดูช่างเรียวน่าแลไอ้ยางแย่งอยู่มัดพุงปากทวนพุงอยู่ลิ้วนี่อยู่ทุงตะขาปิวอยู่ปากปายนายถังจำลองจำลาปลายเป็นลูกสัตว์นาจะตีติ้งอัดแอนตูกอดกระนุกกระนาภาพแก้วปรุงพันได้ฤดูเดือนมรสุมก็มาแสทองบันทุกติของกาตาเวนตะวันทางเวียดนามทำเป็นกระทงอารมณ์เจ้าขันครูประจุลีตามเผาลำนี้ก็มาพาเพียงราโทนี่ช่วยหน่อยนะช่วยนะช่วยนะวันนี้คันได้มหาพิไทยแล้วจึงสั่งให้เลิกโอ้เอาดิบอกช่วยหน่อยไงเอาหัวเป็นไงดีคันได้มหาพิชัยจึงสั่งให้เลิกโอ้ขึ้นสามนาหิงปืนปากเตียงผาพังพึ่งตึงตังคนกลางก็ยืน
ความแกว่งฝ่ายฟาดพอพายชายขาดติดไว้นาบุญละและต้นทุนก็มุ่งมองตามเข็มตองกองสลัดแล่นโดยขนกขนาดคะเนนายทายก็อยากย้ายบายเบี่ยงทะเลงแล่นออกทะเลลึกลิเร็วแลไม่เห็นความขันบางเกิดลมสระตันตีเป็นลูกงาคลื่นอยู่คลื่นนาเกลงตั้งเผ่าเหล่านี้ก็มาคู่เคียงไปตามคลื่นตื่นเต้นเต้ากระโดดหักกระเด็นกระดานแตกคลื่นใหญ่โยนหน้าตะแคงตาทุกตะทางหักพังต่างเผ่าเหล่านี้ก็มาปางลงในกลางทะเลนาหลวงปูมนุษย์ทั้งปวงไม่หล่อเหลือล้วนเป็นเหยื่อแต่ตาปาด้วยโลกียนาวาสังขารานิจจังไม่จีรังขึ้นมาเถิดนะพ่อมาแม่มาช่วยพระบิดายุกยอดปิยบุตรทานบารมีแต่ในครั้งเดียวนี้เถิดว่าโอ้สำเภามาป่าว่าโอ้สำเภามาปางอยู่ในท่ามกลางทะเลมนนะคุณโยมคนไหนจะช่วยกูนะขอให้บุญอุ้มชูให้รวยเลิศล้นโดยเดชะนะคุณว่าพระกุศลมาช่วยกันกูสำเภาโยนไปสู่วิมานว่าไอ้นั่นเลยไม่กู้ต้องเอาเลยมาช่วยกันกู้หน่อยสิมาช่วยกู้ต้องเอาบ้าไม่องว่ากูสำเภาคุณโยมเอ๋ยมาได้แล้วนะแต่ยังขาดยังแถวยังไปไม่ได้ตรงนู้นก็รัวนะตรงนี้ก็ไหลก็เพราะว่าขาดปัจจัยที่จะซื้อทันนะให้ยานายกได้นายกคุณโยมที่ใจดีเหลือหลายมาช่วยกันถือชัญญาจะชอบใจว่าโอ้ทั้งเผ่าทองคุณโยมเอ๋ยจะมุ่งตรงแต่ยังขาดเสากระโดงอีกทั้งผ้าใบเอาละสิเดียวไม่มีเสากระโดงไปไม่ได้ผ้าใบก็ไปไม่ได้นะไงเร็วคุณโยมที่นี่ใจดีเหลือหลาย
ช่วยกันเดินสัญญาจะขอบใจว่าโอ้สำเภาทองคุณโยมเอ๋ยจะมุ่งตรงยังขาดเขากระโดงอีกทั้งผ้าไหมคุณโยมที่นี่ใจดีเหลือหลายมาช่วยกันซื้อเสาไว้กันอีกสักทีจะขออวยพรในตอนนี้ขอให้คุณโยมสุขสีมีสุขใจขอให้เจ้าภาพทุกคนผู้หวังทุกคนชื่อเด่นเหมือนเช่นเต่าใบคนกายว่านิยมสิ่งต่างๆที่อ้างมาคุณโยมช่วยเหลือสิ่งสิ่งต่างๆที่อ่านทางจะขออวยพรในตอนนี้ก็ให้คุณโยมสุขีมีสุขใจก็ให้คุณโยมชื่อเด่นเหมือนเช่นเต่าใบคนใกล้คนไกลวันนี้โยมสิ่งต่างๆสำหรับเรือคุณโยมช่วยเหลือกันเลื่อมใสแต่มองไปคุณโยมเอ้ยมันน่าอนาถพ่อเรือเอ่ยหาดยังไปไม่ได้อีกทั้งหางเสือเรือก็หลุดหายเป็นในท้ายนะแม่จนปัญญาเนี่ยเพื่อรุ่นหลังท่านอยากจะเทศมั่งมันจะได้เรียกศรัทธาโยมกลับคืนมาที่มาว่าเนี่ยมันลืมก็เป็นอันว่าขอยนย่อแต่พอได้ความตาเท่าใจตามตาเท่าใจตามขอต้องกุมารได้ถ้าแก้ตินดาตามอัจฉาไตช่างไม่เกรงใจพระเวสสันดรกันหาน้อยแม่ทุนแจวว่าพ่อไม่รักลูกแก้วมันดังแต่ก่อนดูหรือน้ำใจนะของพระเวสสันดรจะพันจะก่อนนั้นไม่มีพ่อชาลีที่ต่อตัณหาโอ้นอกจากโอ้น้องของพี่เขาตามที่เราทำไว้ไม่ดีในชาตินี้จึงต้องใช้กรรมจะพึงแหวกก็สุดแล้วจะพึงบิดาหรือก็ไม่ถึงคำนี่คงเป็นกรรมแล้วกรรมโยมที่เราได้ทำเอาไว้แน่เที่ยวทุกรายกาดนักแต่ปกวาดไม้ปรับไอ้ขยับอยู่ปักเปี้ยวในแต่ตีกันหาด้วยไม้เหนียวมันให้เจ็บเสียวในหัวใจกันน้อยแม่เจ็บแต่เจ็บนะจนแทบจะทนไม่ไหวจึงวอนพระพ่อพนอไทยช่วยห้ามไว้ให้รอดทางดาพระเวสสันดรก็คงนิ่งขึ้นดุจกระดานตึงไม่เอ่ยวาจานี่ตอนนี้ที่ตัดพวกตัดพ่อตัดลูกกันแล้วผลสุดท้ายมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้ากันหาจึงไม่ได้เกิดเป็นโลกของทุกอย่างเป็นโลกติสถานไปเกิดเป็นบางคนบรรดาลก็ตัดยากกันตรงนี้พระเวสสันดรก็ตรงนิ่งขึ้นดุจกระดานตึงไม่เอ่ยวาจาตรงตามแล้วแต่แก้วกันหาส่งเสียงร้องจาได้เจ็บใจว่าดูหรือดูพระบิดาจะพึงจะพา
ให้นึกหวั่นไหวในใจหวั่นเตียวกระสันขึ้นทันทีดูหรือดูเฮ้ยไอ้ความเท่ามันมาตีลูกเราอยู่ต่อหน้าเดี๋ยวนี้จะเกรงใจสักนิดก็ไม่มีให้ลูกดังตีให้เจ็บใจสอนประคันก็มีไว้พาให้ตายแต่ลืมความเมื่อความโศกก็มาบังใจก็สุดอะไรจะหักทางได้สติดำริตามที่เราให้พามเข้าไปเป็นทางให้เขาแล้วนะมันก็แล้วกันไปก็จะทำอะไรนะมันก็เรื่องของเขาหมดสิทธิ์แล้วแต่นอเราพาข้าเจ้าก็จะตีกันเมื่อได้สติดำริมันก็เลยคืนบ้านไม่คงคืนวายจุกชกน่าจะทนทั่วโฉดเมื่อตาแก่ยิ่งโกรธเมื่อกุมารขัดคืนช้ามึงทำให้กูกำลังลื่นหัวจะนกพื้นเฮ้ยให้เจ็บใจมาช่วยไม้ขึ้นไล่ตีพอชาลีกับปัญหาผู้เดชทุลังมากาป่ายำต้นและทยาอยู่ไล่สองพี่น้องจึงร้องว่านี่จะพ้นประตูป่าออกไปเสียแล้วโอ้แม่คุณทูลกระหม่อมแก้วหมดวันแล้วจะทำอย่างไรขอส่งตามจนสุดเสียงถักสำเนียงเป็นครั้งสุดท้ายวลาน้อลาใจปูนกทั้งหลายที่จิกลูกจังถ้าแม่นว่าแม่นี่ตามมาแม่จงบอกแก้วว่าลูกแก้วลูกหวันพามชราพามาด้วยกันขอให้แม่นั้นนะแม่จงติดตามนะไปส่งแน่ว่าพูนตูเทวสังขารโยข้าแต่เทพยดาเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในเพื่อยาละดานวันอันตูมทิพย์ภาการและทิพเนตรช่วยบอกเหตุถึงพมารดังว่ายังมีความชราบุรุษโทษได้พาลูกน้อยทางสองโสดมาทางนี้ชื่อว่ากันหาและชาลีได้สั่งความขอให้พมารดาเล่งติดตามไปจงได้โดยมันคาไลภายละหงตรงตลอดทอดเดียวใกล้จะถึงประตูป่าแต่พอได้ลูกเห็นหน้าพระพักตาพระบาทอาโหรัตเลทิติงานีโอ้พระชนนีสีตุลิรามาศของลูกผ่านชะนีมีตามมานี่ก็จะพ้นประตูป่าออกไปเสียแล้วที่ไหนเลยจะได้เห็นหน้าพระลูกแก้วทั้งสอง
ขึ้นพร้อมฟังเสียงตะนันทุกอกสัตว์ว่าอยู่พามก็คือพัดมาชื่อไอ้นาทิวไม่พึกษาปิวรุมละลุกเย็นทุกเส้นยาพอโพเพจวนทำยำสนทะเยศพามก็พาสองดารุณเยาวเลออกจากประตูป่าอิติโมอิมินาปกาเลเอนาดังได้แสดงมานั่นแหละกุมารปะพังนิติตังปดับปดาได้101ประกาถาเอวังก็มีดุปกาลักษณีจบยังกิ๊กเอาอีกไหมก่อนจบเทศนาขอว่าแล้วโยมสักนิดเอานิดเดียวนะคุณท่าเรือคุณโยมอย่าคิดว่าฉันเบื่อหน่ายแต่อันที่จริงฉันยังไม่อยากจะจากโยมไปที่สุดแสนอะไรเมื่อเอ่ยปากลาแต่นาฬิกาบอกเวลาบังคับนาฬิกาก็บังคับเห็นไหมอะไรนะ10:26 นาทีเห็นลายทีจะโยมกลับเสร็จแล้วโยมจะโอกาสฉันดีมีในปีหน้าคงจะได้มาก็เทศนากันอีกทีเนื้อแหล่ที่ร้องทำนองที่ว่าตั้งแต่ต้นมาแล้วจนถึงบัดนี้ถ้าถ้อยคำฉันทั้งหมดมันผิดในบทบาลีขอญาติโยมน้องพี่จงให้อภัยและจงนึกเสียว่าฉันนำมาสนองตามคำเรียกร้องศรัทธาไทยสมควรแก่การที่ได้ตั้งใจในญาติโยมทั้งหลายอย่าเพิ่งทิ้งชังเนื้อจะเพิ่งทิ้งชังในนักผู้ฟังทั่วหน้าว่าตัวอาตมาทำให้ภูมิผิดหวังฉันจะขอชี้แจงแถลงให้ฟังมันไม่เหมือนครั้งแต่ก่อนแต่ไรนับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้มัน82 ปีแล้วคุณโยมทั้งหลายชื่อเสียงกระเดื่องแต่ก็ไม่ทั่วเมืองไทยแต่ภาคเหนือยันภาคใต้นะฉันก็ไปเทศมาเพราะการเทศธรรมโยมเอ๋ยกว่า30-40 ปีคิดดูให้ดีเถิดนะโยมจ๋าเป็นไงโยมมาถึงตอนนี้แล้วยอมเป็นไงนะมาถึง70 กว่าปีแล้วเป็นไงบ้างก็เมื่อสาว20 ปีเป็นไงบ้างร่างมันชะแลกายก็แก่ลงไปชราแต่ความแก่มันนำหน้าความชรามันยิ่งทวีความหนุ่มมันวิ่งหนีไปเสียห่างไกลสุ่มเสียงที่ดีเดี๋ยวนี้มันหายหดยิ่งร้องยิ่งหมดนะมันก็ไม่เพิ่มใหม่ขอให้ผู้ฟังจงสงสารขอให้ทุกท่านจงเห็นใจสงสารฉันไว้บ้างโอ้ยังดีสังขารคนแก่มันเหมือนรถเกวียนเก่าๆลูกเต็มแม่เก่ามันเก่าเต็มที่ข้างแขนมันคอนแทนจะสิ้นดีถึงเสียงจะดีนะก็ต้องตูมคอดันไอ้รถคันใหม่มันเหมือนกับกายสาวหนุ่มมันควบมันคุมกันไปทางนั้นนะเอาจะเอายังไงก็เท่าไหร่เท่ากันแต่สังขารของฉันนะมันชักแย่เต็มที่พอเครื่องประกอบ
โยมเอ๋ยก็บอกลางบุตรดังเลือนลางของท่านเดี๋ยวนี้โปรดเถิดโยมจ้าโปรดจงปาณีโอกาสหน้าถ้ามี ฉันยังไม่ตาย แล้วพวกเรายังไม่ตาย ปีหน้าคงได้เจอทำสัญญาไว้นะอย่าเพิ่งตายนะปีหน้าจะเจอจริงนะ จบแล้วพักผ่อนกินข้าวกินปลาทุกวันนี่ยังเบาๆเนี่ยเมื่อสมัยก่อนขึ้นตั้งบ้านชั้นข้าวเพลงตึงเลยจบ